พูดให้ตัวเองดูดีอ่ะใครๆก็ทำได้แต่พูดให้คนอื่นดูร้ายอ่ะคนดีๆเขาไม่ทำกันการที่เราจะสูงขึ้นคือการที่เรายืนขึ้นไม่ใช่กดคนอื่นให้ต่ำลงการที่เราจะดูดีได้มันคือการสร้างคุณค่าไม่ใช่ไปพูดถึงคนอื่นให้ย่ำแย่หรือรู้สึกไม่ดีเพราะนั่นไม่ใช่การสร้างคุณค่าที่แท้จริง100 คนรักไม่เท่ากับ1 คนที่พักดี100 คำหวานที่มีไม่เท่ากับ1 คำที่จริงใจ